วันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์มหาบุญเลิศค่ะกราบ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 อาราธนาพระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนามัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูอุปชฌาจารย์ผู้มีเมตตากรุณาสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขสวัสดีความเจริญในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมผู้สนใจใคร่ในพระสัทธรรมคำสอนทุกท่านก็ขอให้ตั้งใจฟัง วันนี้หัวข้อที่จะแบ่งปันไม่รู้จะตั้งหัวข้ออะไรดี ก็ตั้งเพื่อเป็นเรื่องของการแบ่งปันแต่ว่าจะเป็นสาระหรือไม่สาระก็สุดแล้วแต่นะหัวข้อที่ตั้งในการแบ่งปันก็คือรู้อยู่แก่ใจในความเป็นจริงเพราะนั้นรู้อยู่แก่ใจในความเป็นจริงก็คือถ้าว่าโดยในส่วนของสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสสอนตั้งแต่เริ่มต้นก็คือปฐมเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ยเพราะว่าตอนที่ทรงตัดในส่วนของอริยสัจสี่ซึ่งก็มีความเรียกว่าทรงเน้นให้ชัดว่ายาวากีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังตวาตสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุตตังอโหสิก็อันนี้ก็เคยอธิบายไปบ้างแล้วนะว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายปัญญาเครื่องรู้แจ้งที่เป็นจริงมีปริวัติสามมีอาการ12เช่นนั้นในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้ยังไม่เป็นของบริสุทธิ์หมดจดด้วยดีแก่เราอยู่เพียงใดเนวาตาเนวตาวาหังภิกขเวสเตวะเกสโลเกสมารเกสพลัมมะเกสัสสมณพรามณิยาปจายะสเทวมนุสสายานุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงดูก่อนภิกษุทั้งหลายตลอดการเพียงนั้นเรายังไม่ปฏิญาณว่าได้รู้พร้อมเฉพาะแล้วซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมาลาโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ยะโตโคเมภิกขเวอิเมสุจาโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังโสวิสุทธังอโหสิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อใดปัญญาเครื่องรู้เห็นตามความเป็นจริงมีปริวัติสามมีอาการ12เช่นนั้นในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้เป็นของบริสุทธิ์หมดจดด้วยดีแก่เราอาทังภิกขเวสเตวเกโลเกสมาลเกสพรามเกสัสสมณพรามณิยาปัจจายัสเทวมนุษสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราปฏิญาณเมื่อนั้นเราปฏิญาณว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้วซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมาลาโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามญาณัญจะปณะเมทัสสนังพุทธภาติดูก่อนภิกษุทั้งหลายญาณและทัศนะได้เกิดขึ้นแล้วแกเราว่าอกุปาเมวิมุตติ
ว่าความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบอายะมัตติมาชาติความเกิดนี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้ายนัตถินะนัตถิทะนัตถิธานิปุณปโวติ บัดนี้ความเกิดอีกย่อมไม่มีแก่เรา ก็คือที่กล่าวอีกครั้งก็เพื่อเน้นย้ำในส่วนของยถาภูตังญาณทัศนังก็คือปัญญาเครื่องรู้เห็นตามความเป็นจริง ซึ่งตรงนี้ก็มีหนึ่งที่ คือหมายถึงว่าได้กล่าวแล้วในส่วนเนี้ยแล้วก็ทรงกล่าวอีกในส่วนของอนัตตลกนสูตร ในส่วนของอนัตตลกนสูตรทรงตรัสถึงความจริงของขันธ์ห้าว่าให้มองเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าก็คือเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตตปังเออเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่นไม่ใช่ตาของเรา ซึ่งในส่วนสองพระสูตรเนี่ยก็สิ่งที่คล้ายคลึงกันก็คือยถาภูตังทัศสนังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพังคือในส่วนของปฐมเทศนาก็คือธรรมจักรก็คือยถาภูตังเหมือนกันญาณทัศนังคือการเห็นด้วยความรู้ตามความเป็นจริงคือปัญญาเครื่องรู้เห็นตามความเป็นจริงก็อันนี้ก็คล้ายกันเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าเพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหลักสำคัญถ้าเราจับประเด็นได้ก็จะเรียกว่าไม่ยุ่งยากในการปฏิบัติเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมุ่งเน้นย้ำให้เห็นตามความเป็นจริงซึ่งหัวข้อที่ตั้งวันนี้ก็คือรู้อยู่แก่ใจรู้อยู่แก่ใจในความเป็นจริงก็คือปัญญาที่ที่เห็นตามความจริงนั่นเองแต่เพียงแต่ว่าใช้ชื่อใช้ชื่อให้มันน่าสนใจเท่านั้นเองจริงๆมันก็คือให้มีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงนั่นเองเพราะฉะนั้นความเป็นจริงที่ควรรู้ควรเห็นนะไม่ใช่อะไรอื่นก็คือความจริงที่เราทั้งหลายรู้สึกกันได้อยู่ซึ่งรู้จิตสึกกันได้อยู่ก็รู้สึกอยู่ทุกวันเลยตั้งแต่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมามันก็รู้แล้วนะเพราะนั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเพราะว่าเราไปติดในความรู้บ้างติดในความเข้าใจบ้างติดในความคิดบ้างมันก็เลยยุ่งถ้าไม่ติดอะไรก็คือรู้อยู่ตรงหน้าพอแล้วก็คือมีอะไรณตอนนี้ก็รู้แค่นั้นแหละได้ยินเสียงก็รู้ว่าได้ยินเห็นก็รู้ว่าเห็นซึ่งมันก็ตรงลงในพระสูตรที่ชื่อว่าพายสูตรอีกเพราะฉะนั้นพายสูตรก็ทิฏฐิทิฏฐมะสุเตสุตตมะตังภวิสติสุเตสุตตมะตังภวิสติเป็นต้นก็คือเห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินเพราะนั้นถ้าเป็นไปอย่างนี้ได้เนี่ยก็จะนำส่งไปสู่ความหลุดพ้นได้คือความพรั่งพร้อมแห่งธรรมก็จะเรียกว่าสมบูรณ์ยิ่งขึ้นซึ่งในส่วนนี้ก็ถ้าพูดถึงโพธิปักขิยธรรม37ประการก็คือเริ่มจากสติปัฏฐานสี่แล้วก็จบลงที่มรรคมีองค์แปดทีนี้ในส่วนของความสำคัญก็น่าจะเป็นที่สนใจก็ส่วนของโพธิปักขิยธรรมที่
เป็นข้อที่เป็นข้อที่หกข้อที่หกหรือหมวดที่หกก็คือโพชฌงค์โพชฌงค์เจ็ดเพราะนั้นในส่วนพวกโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยโพโพชะหรือโพธิกับอังคะโพชฌงค์เจ็ดองค์ของการรู้แจ้งองค์ของการตรัสรู้มีเจ็ดประการเพราะฉะนั้นองค์ของการรู้แจ้งหรือของการตรัสรู้เนี่ยก็เกี่ยวเนื่องกับปัญญาอีกเพราะนั้นตัวเริ่มจากสติก็จริงแต่ว่าเกี่ยวเนื่องกับปัญญาเพราะว่าจิตที่เห็นตามความจริงได้ก็ย่อมมีความสงบมีความเรียกว่าไม่ไม่ดิ้นรนในส่วนของความดิ้นรนเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ว่าคืออะไรข้างหน้าก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วที่กำลังเป็นอยู่ก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยสำคัญตรงนี้สำคัญที่ว่าตรงหน้านี่ก็ไม่รู้แล้วข้างหน้าว่ามันจะมีอะไรก็ไม่รู้มันก็เลยดิ้นรนอยู่เพราะนั้นเรามองเข้ามาที่จิตใจเห็นว่าทำไมมันดิ้นทำไมมันซัดสายทำไมมันเครียดหรือกังวลกับเรื่องราวต่างๆเพราะว่ามันไม่รู้ปัจจุบันแล้วก็ไม่รู้อนาคตว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าไม่แจ่มแจ้งแจ่มชัดณปัจจุบันส่วนอดีตมันจะเป็นอย่างไรมันก็เป็นเรื่องผ่านพ้นไปแล้วเพราะนั้นที่สำคัญคืออยู่ตรงหน้าคือปัจจุบันถ้ารู้อยู่ตรงหน้าได้ณปัจจุบันมันจะมีอะไรให้กังวลหรือสงสัยในอนาคตมันเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นแค่รู้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันสามารถเพิกถอนสามารถลิดรอนปัญหาได้มากมายเลยแต่บางทีโรคภัยบางอย่างก็หายได้ด้วยการกลับมารู้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันจิตใจมันสงบจิตใจมันมีกำลังมีภูมิคุ้มกันว่าอย่างนั้นจิตใจมีภูมิคุ้มกันมันก็ไปช่วยทางกายได้เกิดบางท่านทำไมโรคหายได้เพราะว่ามันมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาก็อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงเรียกว่าทรงจะเรียกว่าสาธยายก็ได้สาธยายโพชฌงค์เจ็ดให้กับใครให้กับเอ่ออืมเดี๋ยวนะคือให้กับโมคคัลลานะให้ท่านให้กับท่านโมคคัลลานะและท่านกัสสปะก็คือเอกัสสมิงสมเยนาโถโมคคัลลานันจะกัสสปังคิลาเนทุกิเตทิสวาโพจังเคสัตตะเทสยิก็คือทรงแสดงในโพชฌงค์เจ็ดให้เห็นเพื่อให้คลายจากความทุกข์ที่บีบคั้นนั้นความทุกข์ที่บีบคั้นเนี่ยเป็นความทุกข์ทางกายเพราะว่าท่านโมคคัลลานะมหาเถระท่านพระมหากัสสปะทั้งสองเนี่ยก็เป็นพระเรียกว่าเป็นพระอรหันต์เพราะนั้นบีบคั้นก็คือที่กายเรียกว่าทำให้เกิดความทุกข์ที่กายแต่พอมีผู้เกิดนี้ก็จะยาวอีก มีผู้ที่แสดงธรรมในส่วนที่ชื่อว่าโพชฌงค์ซึ่งผู้แสดงก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ามีสติเป็นองค์ของการตรัสรู้มีธรรมวิจยะเป็นองค์ของการตรัสรู้มีวิริยะ
ปีติปัสสัทธิแล้วก็สมาธิอุเบกขาทั้งสิ้นเนี่ยก็เป็นองค์ของการตรัสรู้คือจิตใจที่เห็นธรรมอยู่อย่างนี้ก็มีความแช่มชื้นมีความชุ่มฉ่ำในหัวใจเรียกว่าทำให้คลายจากความเล่าร้อนด้วยพยาธินั้นที่กายนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อจิตคือไม่เฉพาะปุถุชนคือไม่เฉพาะปุถุชนนะแม้แต่พระอริยเจ้าชั้นสูงสุดก็บางทีก็ต้องอาศัยมีใครที่เรียกว่ามาทำให้เห็นความเป็นจริงในธรรมนั้นทำให้จิตใจเรียกว่ามีพลังก็สามารถต่อกรกับโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนี้ก็ถือว่าสำคัญเพราะฉะนั้นการเห็นอย่างนี้ก็คือเห็นที่ปัจจุบันว่ามีสติเป็นองค์ของการตรัสรู้มีธรรมวิจยะเป็นองค์ของการตรัสรู้มีวิริยะเป็นองค์ของการตรัสรู้มีปีติปัสสติเป็นองค์ของการตรัสรู้มีสมาธิอุเบกขาเป็นองค์ของการตรัสรู้คือในที่สุดเพราะว่าเห็นตามความเป็นจริงด้วยสติปัญญามีความพรั่งพร้อมเช่นนี้ก็จิตใจก็ไม่เรียกว่าไม่ซัดสายไปในอนาคตหรือว่าไม่ไปอดีตแล้วก็ปัจจุบันก็ไม่ทุกข์ร้อนคือถ้าเป็นปุถุชนนะแต่พระอริยเจ้าเนี่ยอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันคือเมื่อมีโลคาพาธก็ทำให้เกิดเมื่อเห็นตามความจริงในโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยก็ทำให้เกิดอภินันทิตวาก็คือมีความเพลินในธรรมไม่ใช่เพลินแบบปุถุชนนะเพลินในธรรมโลคามุตจิงสุตังคเนก็ในขณะนั้นโลกก็เรียกว่าคลายไปได้เรียกว่ามุตจิงสุเนี่ยโลคามุตจิงสุโลกก็คลายไปได้ในขณะนั้นคืออันนี้ก็พระมหาเถระทั้งสองก็คือพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะก็คลายได้คลายโลคาพาธได้ด้วยการเห็นในโพชฌงค์ตามความเป็นจริงนั้นทีนี้อย่างเอกทาธรรมราชาปิแม้พระธรรมราชาก็ในบางครั้งเอกทาธรรมราชาปิก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเมื่อมีความบีบคั้นเคลันเยนาพิปิลิโตคือเรียกว่ามีความเจ็บใกล้ทรงประชวรเช่นนี้บีบคั้นแล้วเนี่ยก็ทรงให้พระมหาเถระชื่อว่าจุนทะจุนทัตถะเถเลนะตันเยวะพนาเปตวาสาทลังก็คือสาธยายหรือสวดพระนาเปตวาเนี่ยสวดให้ฟังสัมโมทิทวาจะอาปาธาธรรมาวุตสาติฐานาโสก็มีความปราโมทย์พร้อมสัมโมทิตวาคือเมื่อเห็นอย่างนี้ก็ความอาพาธนั้นก็ได้ถึงความสิ้นไปหรือเหือดแห้งไปจากกายนั้นเพราะนั้นในส่วนนี้คือถ้ามาประจักษ์แจ้งอยู่กับความเป็นจริงก็จะช่วยได้แม้แต่ว่าพระอรหันต์มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นแล้วก็พระอรหันต์สาวกของพระองค์ก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นในส่วนการรู้เห็นธรรมตามความเป็นจริงก็ช่วยได้ในการที่ว่า
ยังโลกาพาธทั้งสิ้นให้มาลายหายไปเพราะว่าจิตใจมีพลังขึ้นมาจิตใจมีพลังด้วยอำนาจของการเห็นความเป็นจริงนั้นเพราะนั้นความเป็นจริงเช่นนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่จำเป็นเพราะนั้นการฟังธรรมของเราเนี่ยก็ถือว่าจำเป็นเพราะว่าฟังแล้วมันก็ทำให้จิตใจเอิบอิ่มหรือปราโมทย์อยู่ในธรรมซึ่งผู้ที่เห็นแล้วก็จะไม่มีความเบื่อหน่ายเรียกว่าไม่มีความเบื่อหน่ายเลยในการฟังฟังได้ฟังดีฟังอยู่ทุกวี่ทุกวันเออคืออันนี้ไม่รู้ท่านอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ส่วนอาตมาเนี่ยเกิดฟังทุกวันเลยเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้คือเมื่อก่อนบางทีก็เหมือนว่าขี้เกียจฟังแต่ตอนเนี้ยมันฟังแล้วเข้าใจเนี่ยมันก็ยิ่งบันเทิงในธรรมเพราะนั้นฟังทุกวันเลยที่ศูนย์ปฏิบัติก็เปิดให้คนอื่นฟังด้วยอาตมาก็ฟังด้วยจะรดน้ำจะทำงานอะไรในศูนย์จะเดินจะอะไรก็ฟังธรรมอยู่อย่างเนี้ยก็มันมันทำให้เราเรียกว่ามีมีธรรมะเป็นเป็นที่บันเทิงใจคนทางโลกก็มีอย่างอื่นเป็นที่บันเทิงใจนะแต่ว่าคนหันเข้ามาในธรรมก็มีธรรมะเป็นที่บันเทิงใจมันก็ต้องมีบ้างอย่างเนี้ยไม่ใช่ว่าเออไม่เอาอะไรซะเลยคือไม่เอาอะไรเลยไม่ใช่คือร่างกายมันต้องทานอาหารถึงอยู่ได้ส่วนจิตก็ต้องมีอะไรที่เหมือนว่ามันต้องเป็นไปอยู่คือจะเรียกอย่างไรอาตมาก็เรียกไม่ค่อยถูกแต่ว่าให้รู้ว่าทางกายเป็นไปได้ด้วยอาหารด้วยลมหายใจด้วยความเป็นไปอย่างเนี้ยส่วนทางจิตไม่รู้ว่าจิตสลายตัวหรือไม่สลายตัวนะแต่ก็รู้ว่าฟังได้ทุกวันฟังธรรมเนี่ยเพราะนั้นการฟังธรรมที่เรามาฟังธรรมเนี่ยก็ไม่ได้ขาดทุนเลยบางครั้งก็ได้ข้อคิดนะข้อคิดหรือสิ่งที่ว่าไม่เคยได้ฟังก็ได้ฟังเรียกว่าได้ฟังของใหม่ส่วนที่เคยฟังบ้างแล้วบางทีก็ชัดเจนขึ้นเรียกว่าเข้าใจของเก่าอ่าได้ฟังของใหม่เข้าใจของเก่าบรรเทาความสงสัยถ้าคนทั่วไปก็บรรเทาความสงสัยแล้วก็จิตใจเป็นสัมมาทิฏฐิเขาเห็นถูกต้องจิตเห็นถูกต้องและผลท้ายจิตก็ผ่องใสนี่คือการฟังธรรมก็ฟังแล้วก็ไม่ต้องเอาเรื่องเอาราวอะไรฟังแบบเล่นๆฟังเข้าใจก็เอาไม่เข้าใจก็เอาตามความเป็นจริงนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจก็จะพยายามเข้าใจไม่ใช่ก็คือให้รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นอย่างไรตามความเป็นจริงนั้นเพราะฉะนั้นการเป็นอย่างนี้มันพอเพียงแล้วที่จะทำให้ไม่ทุกข์หรือว่าทุกข์น้อยลงโดยไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากถ้าไม่รู้อยู่แก่ใจก็คือมันหลงถ้ารู้อยู่แก่ใจก็คือไม่หลงเพราะนั้นก็มีสองเรื่องถ้าไม่รู้ก็หลงถ้าหลงก็ไม่รู้แต่ผลสุดท้ายถ้าหลงแล้วก็รู้ก็ได้อีกไม่ใช่ว่าไม่ได้เพราะนั้นรู้อยู่แก่ใจว่าเป็นอย่างไรแม้แต่หลงก็ รู้ว่าหลงก็ก็ได้หมายถึงว่าได้ในส่วนที่จะเรียกว่าเป็นกุศลก็ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นอกุศลการรู้เนี่ยไม่ได้เป็นอกุศลต้องเป็นกุศลหรือจะยิ่งกว่ากุศลก็สุดแล้วแต่ทีนี้การรู้อยู่แก่ใจในอะไรก็คือในความเป็นจริงความเป็นจริงที่ว่านี้ก็สำหรับผู้ที่ไม่เคยฟังก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่นะแต่ผู้เคยฟังแล้วก็จะรู้ได้ว่าเป็นเรื่องเดิมเดิมก็คือมันไม่พ้นจากอริยสัจสี่การรู้ตามความจริงก็คือ
ในอริยสัจสี่ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นอยู่ว่าอีทังทุกขังอริยสัจจังนี่คือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์อีทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์อีทังนิโรโทอริยสัจจังนี้คือความจริงอันประเสริฐคือความดับทุกข์หรืออิสระจากทุกข์อีทังนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังความจริงอันประเสริฐอันนี้คือความจริงอันประเสริฐเป็นหนทางให้ถึงซึ่งความอิสระหรือดับทุกข์เพราะนั้นก็สำหรับผู้ที่เห็นแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เรียกว่าไม่ยากหรือเรียกว่าเป็นเรื่องประจักษ์แจ้งอยู่ตรงหน้าแต่ผู้ที่ไม่เข้าใจก็พยายามค้นหาพยายามหาว่ามันคืออะไรพอได้ฟังแล้วอาจารย์พูดก็บางทีก็ไปปรุงคิดต่อว่าจะให้เป็นอย่างนั้นได้อย่างไรเราจะเป็นอย่างนั้นได้เมื่อไหร่ก็คิดยาวก็ถ้ารู้ทันก็รู้ว่าคิดขึ้นมาก็ก็ได้เห็นแล้วนะเห็นแล้วก็คือเห็นอะไรก็เห็นความจริงอันประเสริฐคือทุกข์นั้นเพราะว่ามันคิดขึ้นมาคือสิ่งใดไม่มีก็พูดหลายครั้งนะสิ่งใดไม่มีมีขึ้นก็สิ่งนั้นเรียกว่าทุกข์เพราะทนไม่ได้มันจึงปรากฏขึ้นมาปรากฏแล้วมันอยู่คงที่อย่างนั้นตลอดกาลนานได้ไหมก็ไม่ได้ก็เรียกว่าเป็นสภาพที่ทนไม่ได้เหมือนกันความทนไม่ได้ตรงนี้ก็เรียกว่ามันทำให้คล่ำคล้าเปลี่ยนแปลงไม่ไม่หยุดอยู่เหมือนเดิมมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนอยู่ข้างในทุกอนูทุกอนูของความเกิดก็มีความเปลี่ยนความเปลี่ยนตรงนี้เรียกว่าชราแล้วผลท้ายก็แตกสลายชื่อว่ามรณะเกิดขึ้นตั้งอยู่แต่ตั้งอยู่ไม่ใช่ตั้งอยู่เฉยๆนะตั้งอยู่แล้วก็มีความเปลี่ยนไปด้วยไม่คงที่เพราะว่าขนาดร่างกายของเราที่เห็นอยู่เนี่ยเหมือนว่ามันคงที่อยู่นะแต่จริงๆข้างในเขาเปลี่ยนแปลงมากมายเลยเซลล์เก่าตายไปเซลล์ใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนคืออันนี้ถ้าพูดถึงวิทยาศาสตร์แต่ในส่วนที่เราสามารถเห็นได้ก็คือตั้งหลักอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยก็เช่นเสียงทำไมเน้นเรื่องเสียงเพราะอะไรเพราะตอนนี้เราสามารถสัมผัสอยู่ได้กับเสียงเพราะนั้นขณะที่เราฟังเนี่ยก็คือเสียงได้ปรากฏแล้วมันคงที่ไหมก็เห็นได้เลยไม่คงที่ก็มีความเปลี่ยนแปลงและก็แตกสลายเพราะนั้นการรู้อยู่แก่ใจว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไรก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยคือถ้าฟังแล้วมันไปคิดฟังแล้วต้องไปหาอะไรมาเทียบเคียงมันยากแต่ฟังแล้วก็ก็คือให้เข้าใจตรงนั้นเลยฟังเสร็จก็เข้าใจไปเลยฟังเสร็จก็ให้มันถึงใจลงใจไปเลยอันนี้เรียกว่าสามารถสามารถที่จะประจักษ์ชัดในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยโดยตัวเราเองไม่ใช่ว่าต้องคอยให้ใครให้ความกระจ่างชัดเพราะว่าความกระจ่างชัดที่แท้ก็คือตัวผู้นั้นเองซึ่งตัวผู้นั้นก็ต้องเปิดใจต้องเรียกว่าวางในส่วนที่เคยรับรู้รับทราบมาไว้ก่อนถ้าไม่อย่างนั้นมันตีกันคือเมื่ออย่างปฏิบัติเนี่ยอย่างปฏิบัติเคยทำพุทโธมาเคยสอบอารมณ์ปฏิบัติเคยทำพุทโธมา
แต่พอเข้ากรรมฐานอาจารย์สอนพองหนอยุบหนอ เออเกิดอย่างคอร์สที่อาตมาเพิ่งสอนเพิ่งไปช่วยอาจารย์เจ้าคุณสอนที่โยพุทธคือส่วนหนึ่งก็เคยทำพุทโธเหมือนว่ามากด้วยนะทำพุทโธแต่ว่าเขาก็อยากมาเรียนรู้ว่าพองหนอยุบหนอนี่เป็นอย่างไรอ่าทีนี้พอปฏิบัติความคุ้นเคยของพุทโธมันมากอาจารย์สอนพองหนอยุบหนอมันก็เลยตีกันตีกันมั่วเลยเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยจริงๆมันลงกันหมดทั้งพองหนอยุบหนอแล้วก็พุทโธเพราะพองหนอยุบหนอมันเริ่มต้นก็ยังมีสมถะเจืออยู่ไม่ใช่ว่าวิปัสสนาเสยเลย พุทโธก็เหมือนการเริ่มต้นก็สมถะต่อเมื่อคำบริกรรมพุทโธหายเหลือแต่ความรู้อะก็ก็จะเดินเครื่องไปสู่วิปัสสนาแต่ขณะบริกรรมพุทโธอยู่เนี่ยมีพุทโธเรียกว่าให้จิตได้อยู่ได้เกาะก็เป็นสมถะแต่พอบริกรรมจนพุทโธหายเหลือแต่ความรู้แท้ๆรู้อะไรก็คือรู้ความจริงนี่แหละ รู้ความจริงแล้วก็หันก็มาดูว่าใครรู้อันเนี้ยก็คือสำคัญเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติที่แท้ก็จะเรียกว่าเอาหลายๆอย่างมามาคั่วมาผสมไม่ได้ต้องเอาสักอย่างคือเอาสักอย่างหนึ่งให้มันชัดคือจะเอาพุทโธก็เอาพุทโธไปเลยไม่ต้องกังวลว่าเราจะทำวิปัสสนาคือบริกรรมพุทโธก็ไปวิปัสสนาได้กำหนดพองหนอยุบหนอก็หัวได้ก็ไปวิปัสสนาได้ซึ่งไม่ใช่เป็นวิปัสสนาตั้งแต่เริ่มต้นถึงแม้ว่าใช้อารมณ์ก็คือปรมัตถ์ก็ตามแต่ว่าถามว่าไปเห็นปรมัตถ์อารมณ์จริงหรือเปล่าตอนที่กำหนดพองหนอยุบหนอบางทีก็ท่องเอาเหมือนกันขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเดินไม่รู้ขวาหรือซ้ายท่องไปเกือตมาแล้วขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอจิตออกไปคิดเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วกลับมาก็ยังขวาย่างหนอซ้ายย่างหนออยู่ทั้งที่ว่าตอนนั้นเป็นซ้ายไปแล้วนะกำหนดว่าขวาเออแล้วมันจะเป็นปัจจุบันธรรมหรือปัจจุบันอารมณ์ที่เพิ่งรู้เพิ่งเห็นได้อย่างไรมันก็เรียกว่าเริ่มต้นมันก็อย่างนั้นเริ่มต้นถ้าไม่เข้าใจมันก็พยายามที่จะทำและบางทีก็มันเป็นการท่องเสียมากกว่าก่อนที่จะมันเข้าเข้าสู่ระบบที่ถูกต้องมันต้องเรียกว่าจะเรียกว่าตึงกับหย่อนก็ได้ซึ่งตรงนี้ก็พระธรรมราชเจ้าทรงตรัสไว้ก็ก่อนที่จะเพียรเพ่งหรือทรมานตน ก็ดำเนินไปทางสายตึงสายหย่อนก็คือกามสุขาริการุโยคพอมาปฏิบัติก็คิดว่าตอนนี้เขาทำอย่างไรกันอยู่ก็คือทรมานตนทรมานตนท่านพระโพธิสัตว์ท่านก็เอาด้วยทรมานตนแบบทุ่มเทแบบปลุกปลิดเลยแบบไม่มีใครจะเทียบเท่าเลยเพราะนั้นถ้ามีใครบอกว่าการทรมานตนเนี่ยจะไปสู่วิโมกขสักก็คือวิโมกขธรรมได้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสด้วยความประจักษ์แจ้งว่าไม่ใช่เพราะว่าทรงทำมาแล้วทำมาเต็มพิกัดเลยไม่ใช่เล็กน้อยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ทางหย่อนก็ไม่ใช่ทางตึงก็ไม่ใช่ทางและนักปฏิบัติก็คล้ายกันก่อนที่จะเข้าปฏิบัติก็ไม่รู้อิโหนอิเหน่ประมาณว่าไม่รู้ว่ากรรมฐานคืออย่างไรเป็นอย่างไรมาก็โดยปกติของชีวิตเราทั้งหลายก็ไม่รู้กับความเป็นจริงณปัจจุบันก็คือปล่อยให้เผลอปล่อยให้เพลินปล่อยให้หลง
คือไปทางตาหูจมูกลิ้นกายเรียกว่าเพลินในกรรมคุณทีนี้พอมาปฏิบัติก็พออาจารย์สอนก็เริ่มบังคับไว้อ่าเริ่มบังคับไว้กับอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหนแม้แต่ยกมือสร้างจังหวะเพื่อรู้สึกตัวก็ตอนแรกก็ไม่ถูกต้องไม่ใช่ถูกต้องก่อนมันต้องผิดก่อนทีนี้การเรียนรู้ว่าผิดคืออย่างไรนี่แหละก็จะทำให้รู้ว่ามันถูกคืออย่างไรถ้าไม่รู้จักผิดมันก็ไม่รู้จักถูกเพราะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้ว่ากามสุขันลิกานุโยคเนี่ยมันไม่ใช่อัตตกิลมัฏฐานุโยคนี้ไม่ใช่เพราะนั้นที่ใช่คืออะไรอยู่ระหว่างก็คือไม่ตึงไม่หย่อนหรือไม่หย่อนไม่ตึงซึ่งนักปฏิบัติก็คล้ายกันก็อย่างที่เคยพูดหลายครั้งว่าก่อนที่จะปฏิบัติมาเนี่ยก็ปล่อยให้เผลอเพลินไปทางอารมณ์กามคุณทั้งห้าตาหูจมูกลิ้นกายทีนี้พอมาปฏิบัติก็บังคับให้ให้ใจหรือให้จิตอยู่กับอะไรอยู่กับกายซึ่งตรงนี้ก็ถ้ากำหนดอย่างพองยุบคืออาตมาก็ทำอย่างนี้มากมากถือว่ามากกว่าวิธีอื่นก็ว่าได้ก็ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่โดยกำหนดพองหนอยุบหนอซึ่งการกำหนดพองหนอยุบหนอเนี่ยบางอาจารย์ก็บอกว่าอ่ายุบหนอพองหนอเออก็มันหลากหลายบางทีก็พองหนอยุบหนอบางทีก็ยุบหนอพองหนอตกลงว่าไม่รู้ว่าใครเรียนมาจากต้นแบบต้นแบบก็คือหลวงพ่อมาสีแล้วก็ที่อาตมาได้ไปเรียนอยู่ก็คือหลวงพ่อพัตตันตะที่วัดตอนนั้นก็เป็นสำนักสมมิตรปานีต่อมาก็เป็นวัดพัตตันตะซึ่งท่านก็ไม่ได้สอนว่ายุบหนอพองหนอท่านสอนว่าพองหนอยุบหนอถ้าพูดว่ายุบหนอพองหนอนี่ก็แสดงว่าไม่ใช่เรียนกับต้นกำเนิดแล้วเพราะต้นกำเนิดเนี่ยก็ท่านเรียนจากสำนักของหลวงพ่อมหาสีแล้วก็ท่านก็มาสอนเพราะนั้นท่านเอ่อให้กำหนดว่าพองหนอยุบหนอแต่ว่าบางช่วงก็ไม่ใช่พองก่อนนะยุบก่อนก็ได้แต่ว่าที่ที่กล่าวหรือพูดก็เป็นแบบแบบทั่วไปก็คือพองหนอยุบหนอแต่ว่าพอมาพูดยุบหนอพองหนอคืออันนี้ก็รู้ได้เลยว่าอาจจะได้ฟังมาจากไหนเพราะบางทีก็คนฟังที่หนึ่งก็ไปบอกคนฟังที่สองก็เพี้ยนไปนิดหนึ่งคนฟังที่สองไปบอกคนฟังที่สามก็เพี้ยนไปมากกว่าเพราะนั้นตกลงไอ้หลักทั้งหมดเนี่ยอย่าเอาตายตัวเลยคือให้หันกลับมารู้ความเป็นจริงที่ที่เป็นจริงอยู่รู้สึกได้อยู่ณปัจจุบันมันจะถูกหลอกไม่ได้ถูกเรียกว่าปรับเรียกว่าเติมเพิ่มไม่ได้ได้ฟังได้ฟังเหมือนเหมือนว่าอาจารย์ท่านแรกพูดว่าอย่างนี้พอผู้ที่นำสารไปสื่อก็พูดเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งตามความเห็นของตนไม่ใช่ไม่ใช่ผิดนะก็อาจจะถูกนั่นแหละตามความเห็นของตนทีนี้ถ้าถ้าผู้ที่เห็นถ้าผู้ที่เห็นสมมติปฏิบัติพองหนอยุบหนอคืออันนี้ก็อาตมาก็พูดได้เพราะว่าปฏิบัติมาปฏิบัติพองหนอยุบหนออาจารย์แต่ละท่านก็สอนไม่เหมือนกันคืออันนี้ไม่รู้ว่านักปฏิบัติเราเคยประสบไหมเกิดบอกว่ามาจากสมมติว่ามาจากสำนักของหลวงพ่อมหาสี
ก็สอนไม่ได้เหมือนกันหลวงพ่อพัตตันตะก็สอนตามที่ท่านประจักษ์ชัดนั่นแหละก็พองหนอยุบหนอเหมือนกันหลวงพ่ออุบัณฑิตก็สอนพองหนอยุบหนอนั่นแหละก็ตามที่ท่านประจักษ์ชัดหลวงพ่ออูชนาก้าพิวังสะก็สอนพองหนอยุบหนอนั่นแหละก็ตามที่ท่านท่านประจักษ์ชัดคือมาจากสำนักมหาสีเหมือนกันแต่ก็สอนไม่ได้เหมือนกันคืออันนี้อาตมาไปเรียนมาเองหรือไปปฏิบัติอยู่กับท่านยาวนานด้วยไม่ใช่แค่2-3 วัน เพราะนั้นจะเห็นว่าไม่ได้เหมือนกัน แล้วที่ถูกต้องคืออะไร เพราะนั้นถ้าเราไปเอาอย่างนี้มันมันสับสนได้เหมือนกัน คือไม่ต้องพูดถึงสายหลวงปู่มั่นหรือสายไหนนะเอาสายที่อาตมาคุ้นเคยก็คือที่เขาพูดว่าสายหนอหนอสายพองหนอยุบหนอเนี่ยไม่ได้เหมือนกัน จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยยิ่งอาจารย์เพิ่มขึ้นก็ยิ่งสอนไม่ได้เหมือนกันเลยมาจากสำนักเดียวกันนะไม่ได้สอนเหมือนกันทีนี้จะเอาอะไรเป็นหลักเกณฑ์เป็นหลักการที่จะยึดได้มันมันมันเพี้ยนไปเรื่อยถ้าพูดถึงมันเพี้ยนจากของเดิมไปเรื่อยเพี้ยนไปเรื่อยเพี้ยนไปมากขึ้นมากขึ้นตกลงว่าอันไหนที่ว่ามันใช่ที่จะไปสู่เป้าหมายคือความหลุดพ้นได้ก็ก็แล้วแต่ตรงเนี้ยแล้วแต่ว่าใครถนัดใครถนัดถ้าถนัดแบบพองหนอยุบหนอก็เอาใครถนัดแบบพุทโธก็เอาใครถนัดแบบเคลื่อนไหวสร้างจังหวะ14 จังหวะหลวงพ่อเทียนก็เอาหรือเจริญอานาปานสติแบบหลวงพ่อพุทธทาสก็เอาเพราะนั้นแต่ละครูบาอาจารย์ถ้าใครทำได้ก็ดีทั้งนั้นซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่อาตมาพูดเนี่ยไม่ใช่อาตมานั่งอ่านหนังสือนะอาตมาไปอยู่แล้วก็ที่สวนโมกข์ก็อยู่แล้วกับไม่ทันหลวงพ่อพุทธทาสแต่ว่าทันลูกศิษย์หลวงท่านอาจารย์สิงห์ทองซึ่งอาจารย์สิงห์ทองถือว่าเชี่ยวชาญชำนาญในอานาปานสติท่านสอนว่าอานาปานสติ16 ขั้นเราไม่ต้องปฏิบัติให้ครบทั้ง16 ขั้นก็ได้ก็คือเบื้องต้นแล้วก็ไปทำเลยเบื้องต้นก็เรียกว่ารู้ดูลมเนี่ยแล้วก็ไปธรรมานุปัสสนาเลยไม่ต้องเวทนาจิตตาก็คือไปธรรมานุปัสสนาเลยไปรู้เห็นความเปลี่ยนแปลงอนิจจานุปัสสีแล้วก็ความจางคลายก็วิราคานุปัสสีความดับเห็นความดับเห็นความดับก็นิโรธานุปัสสีแล้วก็ผลท้ายก็สลัดคืนให้กับธรรมชาติเรียกว่าปฏินิสสคานุปัสสีซึ่งท่านบอกว่าลัดได้ลัดมาทำธรรมานุปัสสนาเลยได้ทีนี้ ก็ในส่วนอาตมาก็บางทีก็ชอบสงสัยว่าอย่างไรแน่เพราะตนเองก็คือก็ทุ่มเทในการปฏิบัตินะแต่ว่าจะยึดหลักตายตัวอาจารย์ใดอาจารย์หนึ่งซึ่งเมื่อถึงวันนี้ก็ไม่ได้ยึดคือพูดตามความจริงไม่ได้ยึดว่าอาจารย์ท่านนั้นเราต้องยึดเราต้องสอนอย่างนั้นคือไม่ได้ยึดก็คือไปดูว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรพระพุทธเจ้าสอนก็อย่างที่ยกแล้วว่าในธรรมจักรกับปวัตนสูตรก็ท่านให้เข้าใจในสิ่งที่ทรงตรัสรู้ซึ่งการตรัสรู้ของพระองค์ถ้าไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ตราบใดตราบนั้นก็ไม่ทรงปฏิญาณว่าทรงตรัสรู้แล้วเพราะนั้น
ยถาภูตังญาณทัสสนังถ้าไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ก็คือปัญญาในความรู้ความเห็นไม่ไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ในอริยสัจสี่โดยอาการโดยรอบก็คือ3 รอบแล้วก็โดยอาการ12นี้ไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ตราบใดตราบนั้นก็ไม่ปฏิญาณว่าตรัสรู้แล้วก็สอนในส่วนของอนัตตลกนสูตรซึ่งอนัตตลกนสูตรก็ถือว่าเป็นพระสูตรสำคัญยังพระอริยเจ้าชั้นสูงสุดบังเกิดขึ้นในโลกถึงห้าพระองค์ก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าซึ่งตรงนี้ก็ทรงเน้นย้ำว่าเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าก็คือเน้นย้ำอยู่ตรงหน้าว่าให้เห็นตามความจริงในขันธ์ห้าเนี่ยซึ่งขันธ์ห้าก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องไปคิดไปนึกเพราะว่าเกิดอยู่ทุกวันเกิดอยู่ทุกวันตอนนี้ก็เกิดเพราะนั้นที่เป็นไปที่รู้สึกได้อยู่เนี่ยรู้สึกก็คือรู้สึกทางตาได้ยินเสียงทางหูรับรู้ทางไหนก็คือทางทวารทั้ง6ก็นี่ก็คือขันธ์ห้าเพราะนั้นขันธ์ห้าเป็นจริงอยู่ในชีวิตของเราซึ่งในชีวิตของเราเนี่ยถ้าไม่มีขันธ์ห้าแล้วจะมีชีวิตได้อย่างไรก็คือชีวิตของเราก็คือขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็คือชีวิตซึ่งมีส่วนประกอบหรือองค์ประกอบของชีวิตตรงนี้มี5 ส่วนห้ากองก็คือกองแห่งรูปก็เป็นวัตถุซึ่งรู้อารมณ์ไม่ได้กองแห่งเวทนาก็เป็นความเสวยอารมณ์หรือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆเป็นต้นกองแห่งสัญญาก็ความจำได้หมายรู้ก็ภาษาอังกฤษก็คือ memory ก็คือสิ่งที่บันทึกไว้เพราะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นจริงอยู่ในส่วนของความจำส่วนของความคิดก็คือการปรุงแต่งคือสังขารก็มันเป็นธรรมชาติของชีวิตส่วนการรับรู้ทางทวารทั้ง6นั้นก็เป็นความรู้แจ้งธรรมชาติที่รู้แจ้งในอารมณ์ทั้ง6คือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจชื่อว่าวิญญาณเพราะนั้นในส่วนของชีวิตถ้าไม่มีขันธ์ห้าหรือตัดออกเสียสักขันธ์ชีวิตของเราจะเรียกว่าเป็นชีวิตไม่ได้เพราะว่ามันขาดองค์ประกอบไปเราไม่ต้องการเวทนาเพราะเวทนารู้สึกว่ามันไม่ดีเพราะว่าที่ไม่ดีมันชัดที่ทุกข์แต่ตอนสุขมันไม่รู้สึกว่าว่าว่าน่ารังเกียจนะเพราะว่าอะไรมันเพลินแต่ทุกข์นี่มันน่ารังเกียจไม่อยากได้เพราะนั้นถ้าไม่มีเวทนาน่าจะดีซึ่งตรงนี้ก็มีนะมีที่ว่าผู้ที่มีความคิดว่าถ้าเราไม่มีความรู้สึกเสียแล้วเนี่ยเราก็คงไม่ทุกข์แล้วทำอย่างไรถึงจะไม่ให้รู้สึกก็ทำอย่างไรก็คือในส่วนของอสัญญีสัตว์เนี่ยสัญญีสัตว์ก็คือสัตว์ที่ปฏิเสธความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึกความจำความคิดเนี่ยก็คือไม่มีเฉพาะอะไรก็คือรูปเพราะฉะนั้นอสัญญีสัตว์ก็คือมีเฉพาะรูปแต่ถามว่าพ้นทุกข์ไหมคือดำเนินมาได้อย่างนี้ก็คือมันมันรู้สึกได้เนี่ยมันก็เลยทุกข์ได้ถ้าไม่รู้สึกมันคงไม่ทุกข์กำลังก็เลยเรียกว่าปฏิเสธในส่วนของนามไปซะปฏิเสธก็เหลือแค่รูปเพราะนั้นรูปมีแต่ว่านามไม่รู้หายไปไหน
และถามว่าพ้นทุกข์ไหมหัวท้ายก็ไม่พ้นทุกข์อยู่ดี เพราะอะไร เพราะว่ามันรังเกียจอันหนึ่งแล้วก็มันรักษาอันหนึ่งไว้ คือรังเกียจอันหนึ่งรักษาอันหนึ่งไว้ แล้วมันจะหลุดพ้นได้อย่างไร เพราะนั้นอสัญญีสัตว์ก็ถือว่าอาภัพมากเลยนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดมาบังเกิดขึ้นในโลกไม่รู้กี่พระองค์นะแต่อสัญญีสัตว์ก็ค้างเต้งอยู่ในพรหมโลก และถามว่ามันอาภัพขนาดไหน ก็คือมีหูแต่ว่าไม่ได้ยินมีตาแต่ก็ไม่เห็น เพราะนั้นมันเท่ากับมีความเป็นไปของรูปอยู่เฉยๆใครต้องการเช่นนั้นก็บังคับไว้ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้ผลสุดท้ายก็คือเหมือนว่าเข้าฌานไม่รับรู้อะไร ก็เหมือนกับท่อนไม้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร เพราะนั้นการที่จะพ้นทุกข์ได้ต้องรู้จักทุกข์ต้องประจักษ์แจ้งในความจริงคือทุกข์นั้น เมื่อประจักษ์แจ้งกับความจริงคือทุกข์มันถึงจะพ้นทุกข์ได้ ก็เหมือนว่าเราจะไปที่ใดเราจะไปที่ใด ถ้าเราถึงที่นั้น แล้วก็ไม่หยุดอยู่ในที่นั้นเรียกว่าพ้นพ้นเสียจากที่นั้น คือไม่ได้หยุดอยู่ เพราะนั้นทุกนี้ก็เหมือนกันรู้จักทุกแต่ว่าไม่ได้เกาะไม่ได้คล้องไม่ได้ไปอุปทานในความจริงคือทุกนี้ก็คือขันธ์ห้านี้ เพราะนั้นเรียกว่าพ้นตรงที่ว่ารู้แล้วแต่ว่าไม่ได้ยึด เพราะว่ารู้ตามความเป็นจริงจนไม่มีความยึดถืออะไรได้ เพราะตัวตนที่เคยคิดเคยจำมาเนี่ยจำมาคือเรียกว่าจำมาผิด เรียกว่าสัญญาวิปลาสเรียกว่าจำมาผิด ทีนี้ก็ถ้าให้ดีก็คือให้สัญญาถูกต้องตามความเป็นจริง ก็คือให้จำว่าไอ้รูปเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถึงแม้ไม่เห็นแต่ว่าจำมาอย่างนี้ ก็พอได้อยู่นะถึงแม้ว่ายังไม่พ้นทุกข์ก็ดีกว่าไปเห็นโดยความเป็นวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ก็คือเห็นว่าห้ามในความเป็นจริงก็คือเป็นอสุภะคือไม่ห้าม เห็นว่าสุขในความเป็นจริงคือทุกข์เห็นว่าเที่ยงในความเป็นจริงก็คือไม่เที่ยง เห็นว่าเป็นอัตตาก็คือจำมาว่ามันเป็นอัตตาก็ความจริงมันเป็นอนัตตาก็คือจำมาผิดชื่อว่าสัญญาวิปลาสถ้าคิดก็เรียกว่าจิตตาวิปลาสก็คิดอย่างไรคิดว่างามคิดว่าสุขคิดว่าเที่ยงคิดว่าเป็นตัวตนอันนี้เรียกว่าจิตตวิปลาสเพราะนั้นความจำความคิดอย่างนี้มันไม่ถูกทำอย่างไรให้ถูกก็คือเห็นความเป็นจริงซะเห็นความเป็นจริงตรงหน้า เมื่อเห็นความเป็นจริงตรงหน้าเนี่ยมันทำลายได้ทำลายหรือเพิกถอนวิปลาสนี้ได้ที่เคยมีมาว่าเป็นอย่างนี้ซึ่งก็ค้านกับความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้หรือพระอริยเจ้าท่านเห็นว่ามันไม่งามมันเป็นทุกข์มันเป็นอนิจจังคือแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนถ้าเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นถูกต้องเรียกว่าสัญญาก็สัญญาไม่วิปลาสจิตก็ไม่จิตวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงทีนี้การรู้อยู่แก่ใจด้วยความเป็นจริงอย่างท่องแท้ก็อาศัยอย่างอื่นไม่ได้ถ้าพูดว่าอาศัยสัญญาก็อาศัยได้แต่ว่าไม่แท้อาศัยความคิด
ก็ได้แต่ไม่แท้ที่แท้ก็คือต้องประจักษ์ด้วยปัญญามันเลยสัญญาเลยความคิดแต่มาเป็นความรู้ความเห็นเพราะนั้นถ้าเป็นความรู้ความเห็นแล้วเนี่ยมันจะไม่มีข้อโต้แย้งเพราะว่ามันประจักษ์ชัดอยู่แล้วไม่มีข้อโต้แย้งว่าใช่หรือไม่ใช่จับไฟร้อนก็ไม่โต้แย้งเลยว่ามันร้อนหรือเปล่าแล้วเนี่ยเพราะว่ามันสัมผัสอยู่กับสิ่งนั้นจริงๆชิมเกลือก็เค็มก็ไม่มีความรู้สึกอันใดเลยที่เรียกว่าขัดแย้งกับความเป็นจริงนั้นเพราะว่ามันมันเต็มอยู่ในความรู้นั้นเต็มอยู่ในความเห็นนั้นทั้งรู้ทั้งเห็นตามความเป็นจริงว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนั้นไม่มีทางอื่นนอกจากการมารู้ดูความจริงณปัจจุบันคืออะไรที่รู้สึกได้ก็นั้นแหละพอแค่นั้นเลยรู้อยู่แก่ใจว่าเป็นอย่างนั้นรู้อยู่แก่ใจว่าเป็นเช่นนั้นรู้อยู่แก่ใจไม่อาจที่จะอะไรหลอกหรือทำให้ไฟเผยได้เพราะรู้อยู่แก่ใจเสียแล้วว่าเป็นอยู่เช่นนี้ก็คือทุกข์ก็เป็นอยู่เช่นนี้สมุทัยก็เป็นอยู่เช่นนี้ความดับทุกข์ก็เป็นอยู่เช่นนี้มรรคก็เป็นอยู่เช่นนี้รู้ความเป็นจริงโดยความไม่มีอะไรยิ่งกว่าเรียกว่าเป็นสัจจะความเป็นจริงรู้ว่าสิ่งนี้ควรทำอย่างไรก็คือทุกข์ควรทำอย่างไรสมุทัยควรทำอย่างไรนิโรธควรทำอย่างไรมรรคควรทำอย่างไรก็รู้โดยความเป็นจริงว่าทุกข์ควรรู้ไม่ใช่หนีหรือไม่ใช่ดับก็คือถ้าหนีทุกข์ถ้าหนีทุกข์ปฏิเสธทุกข์เหมือนที่ว่าก็คือมันทุกข์ก็คือปฏิเสธก็คือไม่ยอมรับรู้ไอ้นี้เรียกว่ามันสร้างตัณหาเพิ่มไม่ใช่ไม่ใช่ละตัณหาก็หนีไปเรียกว่าไม่รับรู้อะไรอ่ะก็คือเข้าฌานในอาสัญญีอาสัญญีอาสัญญีสัตว์หรืออาสัญญีพรหมนั้นก็เรียกว่าปฏิเสธทุกข์เมื่อปฏิเสธทุกข์ก็ไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักทุกข์มันจะพ้นทุกข์ไม่ได้คนทั้งหลายก็พยายามหนีทุกข์ก็คือหนีทุกข์หนีความจริงนั่นเองเพราะทุกข์ไม่ใช่เป็นสิ่งควรหนีแต่เป็นสิ่งควรรู้รู้อย่างไรก็คือรู้เฉยๆรู้เฉยๆรู้ตรงๆรู้ตามความเป็นจริงนั่นเองไม่ใช่ว่าต้องรู้อะไรให้พิสดารปวดขึ้นมาก็รู้ปวดชาก็รู้ว่าชาอย่างเนี้ยได้ยินก็รู้ว่าได้ยินพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสสอนกับท่านพายะแล้วว่าสักแต่ว่านั่นแหละก็คือนั่นคือการรู้ความจริงซึ่งการรู้ความจริงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแค่รู้ความจริงแล้วก็แค่นั้นนะขณะที่รู้ความจริงก็เหตุที่ให้ความจริงนั้นเกิดก็ถูกสลายด้วยเรียกว่าขณะที่รู้ทุกข์ก็ละสมุทัยขณะที่รู้ทุกข์ละสมุทัยก็ขณะเดียวกันนั่นแหละก็นิโรธก็ปรากฏก็คือทำให้แจ้งเพราะนั้นรู้ทุกข์ละสมุทัยประจักษ์แจ้งนิโรธก็เป็นหน้าที่ของมรรคเพราะนั้นมรรคทำหน้าที่ในการรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธและเจริญตัวเขาเองเพราะนั้นการเป็นไปอย่างนี้ทำอย่างไรให้ง่ายแล้วก็รัดสั้นก็คือรู้อยู่แก่ใจก็คือรู้ความเป็นจริงแล้วก็ไม่ต่อไม่เติมที่เคยกล่าวแล้วว่ารู้จบที่รู้หรือสักแต่ว่ารู้ทั้งสิ้นก็เป็นการทำกิจของอริยสัจได้เมื่อกิจอริยสัจทำเสร็จแล้วก็รู้ว่าทำเสร็จแล้วทั้งสี่จึงมีความพรั่งพร้อมรู้อยู่แก่ใจว่าอะไรเป็นความจริงหรือความจริงนั้นเป็นอย่างไรเพราะนั้นขณะเป็นจริงอยู่อย่างนี้ก็รู้อย่างนี้ขณะที่ทำเสร็จแล้วก็รู้ว่าทำเสร็จแล้วก็คือรู้หัวท้ายเรียกว่า
รู้อยู่แก่ใจในความเป็นจริงหลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดพ้นยังไม่หลุดพ้นก็รู้ว่ายังไม่หลุดพ้นก็คือรู้อย่างตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงยังตัณหาใหม่ไม่ให้เกิดตัณหาเก่าก็ถูกละไปโดยธรรมชาติที่รู้นั้นเพราะนั้นการรู้ก็พอเพียงที่ทำให้บุคคลนั้นสามารถอยู่ได้อยู่ในโลกได้โดยไม่ทุกข์หรือเดือดร้อนส่วนหน้าที่อะไรที่ควรทำควรจัดการควรอะไรก็ทำตามหน้าที่นั้นแต่ว่าใจไม่ทุกข์ก็ได้มันมันแยกกันไม่ใช่ว่าถ้าไม่เอาอะไรแล้วจะต้องไปทำงานอะไรอีกเออก็ก็ถ้าอย่างนั้นก็บวชซะถ้าสมมติเป็นฆราวาสก็บวชซะก็จะได้ไม่มีภาระในส่วนนั้นแต่ว่าถามว่าใครที่จะไม่ต้องอะไรกับขันธ์ห้าอีกก็มันเป็นไปไม่ได้ขันธ์ห้าเขาก็เป็นของเขาอยู่เช่นนั้นการเป็นไปของขันธ์ห้าอยู่เช่นนั้นก็เป็นหน้าที่ต่อธรรมชาติหน้าที่ต่อธรรมชาติก็คือไม่ได้ไปอะไรสร้างความเรียกว่าทุกข์เพิ่มให้ทุกข์เพิ่มขึ้นก็คือทำอย่างไรถึงจะอยู่โดยความปกติสุขโดยไม่ยากหรือลำบากนั่นก็คือเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายซึ่งวิถีชีวิตเหล่านี้เราไปหาที่อื่นคืออาตมาอาจจะแคบในการศึกษาคือจะไปหาที่อื่นก็คงไม่เจอแต่ถ้าท่านบอกว่าเจอก็ได้แต่ที่อาตมารู้หรือเข้าใจเนี่ยก็คือไม่มีที่อื่นนอกจากในพระพุทธศาสนาซึ่งมีวิถีชีวิตที่พรั่งพร้อมเรียบง่ายแล้วก็สงบสุขได้ทุกวันซึ่งวิถีชีวิตเหล่านี้ไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยไม่มีสอนในที่อื่นนอกจากที่กายที่ใจซึ่งพระธรรมตเจ้าก็ทรงให้หันกลับมาศึกษาความจริงนี้เรียนรู้ดูความจริงนี้ของกายของจิตของของทุกชีวิตนั่นเองเพราะนั้นพูดยาวแต่จริงๆเรื่องก็สั้นนิดเดียวว่ารู้อยู่แก่ใจในความเป็นจริงซึ่งความเป็นจริงนั้นก็คือจะเรียกว่าเป็นอะไรก็ก็สิ่งนั้นแหละที่รู้สึกนั่นแหละถามว่ารู้อะไรจริงๆก็บอกยากก็คือรู้ในสิ่งที่รู้สึกนั่นแหละก็รู้สึกอย่างไรก็อย่างนั้นแหละเพราะนั้นมันทำอย่างอื่นไม่ได้ก็แค่รู้นั่นแหละเพราะนั้นรู้อยู่แก่ใจในความเป็นจริงนั้นก็พอเพียงแล้วที่จะไม่ทุกข์เอวังก็มีด้วยประการฉนี้สาธุมีคำถามหรือปัญหาข้อข้องใจอะไรก็ถามได้นะอาตมาก็พูดไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไปอย่างเนี้ยพูดไปพูดมาก็ไม่รู้จะพูดอะไรพูดอยู่แถวเนี้ยได้เลยได้